วัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์53จังหวัดสกลนครดิฉันนางสาวเพชรแผ่นดินผาจันทร์ดิฉันนางสาวอรดาปิงวังจะมานำเสนอโครงงาน AI Learnbird ค่ะที่มาและความสำคัญเนื่องจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์53จังหวัดสกลนครได้เข้าร่วมโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนที่อยู่ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีการศึกษาและอนุรักษ์พืชและปัจจัยทางชีวภาพที่มาเกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ไม้ที่พบเป็นนกมีปัจจัยเกี่ยวข้องด้วยทำให้นักเรียนในโรงเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนกชนิดต่างๆทางคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการออกแบบและสร้างระบบเพื่ออำนวยความสะดวกในการศึกษาข้อมูลด้านต่างๆเกี่ยวกับนกทั้งที่เป็นนกในบริเวณโรงเรียนและนกในท้องถิ่นค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อสร้างและออกแบบโปรแกรม AI Learnbird 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของโปรแกรม AI Learnbird ค่ะขอบเขตโครงงาน 1. ใช้ข้อมูลนก10ชนิด 2. ใช้ไม้โน้ตบุ๊กทดสอบเสียง 3. แสดงข้อมูลผ่านโน้ตบุ๊กประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้โปรแกรม AI Learnbird ที่สามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้ 2. นักเรียนเกิดการเรียนรู้ทรัพยากรธรรมชาติ 3. เพื่อประยุกต์ใช้ในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนในสาระการเรียนรู้สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยวค่ะวัสดุอุปกรณ์ 1. โปรแกรม Pick2Box 2. โน้ตบุ๊กค่ะขั้นตอนและวิธีการ 1. ศึกษาข้อมูลขั้นตอนและวิธีการสร้างโปรแกรม AI Learnbird 2. รวบรวมข้อมูลเสียงนกในท้องถิ่น 3. เขียนโปรแกรม AI Learnbird 4. ทดสอบประมวลผลเสียงนกกับโปรแกรม AI Learnbird 5. ทดลองใช้โปรแกรม AI Learnbird ในห้องเรียนและบันทึกผลและนี่ก็เป็นโค้ดและหลักการทำงานของโปรแกรมนะคะเมื่อเราคลิกกดเสียงนะคะโปรแกรมได้รับเสียงหรือได้ยินเสียงนกนะคะรูปก็จะแสดงขึ้นมาทันทีว่าเป็นนกอะไรค่ะแล้วก็บอกลักษณะต่างๆค่ะขออนุญาตทดสอบนะคะนี่ก็เป็นนกกระจอกค่ะบอกลักษณะต่างๆค่ะผลการทดลองจากการศึกษาและการทดลองใช้โปรแกรม AI Learnbird จากนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์53จังหวัดสกลนครพบว่าเมื่อโปรแกรมได้รับเสียงเป็นเสียงนกโปรแกรมจะส่งข้อมูลของนกชนิดนั้นๆผ่านหน้าจอแสดงผลของโปรแกรมที่เป็นสื่อการเรียนรู้ของนก10ชนิดได้แก่นกกระจอกนกเขานกเอี้ยงนกคอนหอยนางเหลืองนกกระสานวลนกเหยี่ยวแดงนกอีโก้งนกเป็ดน้ำและนกอีแจวค่ะสรุปและอภิปรายผลจากการศึกษาและทดลองใช้โปรแกรม AI Learnbird พบว่าโปรแกรมสามารถประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพแสดงข้อมูลถึงนกชนิดนั้นๆเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ดีทำให้นักเรียนมีความเพลิดเพลินกับบทเรียนกระตุ้นกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีความอนุรักษ์พืชและสัตว์ที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่ถึงคนรุ่นหลังต่อไปค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ